ฟังเสียงนกฟังเสียงนกธรรมชาติล้วนๆค่ะเช้ามาก็อย่างเงี้ยค่ะบรรยากาศรอบๆบ้านลมพัดเย็นสบายสบายค่ะคอนเทนต์ไม่ค่อยดีสาระดีๆไม่ค่อยมาก